สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นไมค์ค่ะเป็นการ์ตูนไมค์ค่ะเป็นการ์ตูนกันนะคะรับชมกันเลยรับชมกันเลยค่ะไปรับชมแล้วทำคนถ่ายนะคะเราก็จะเป็นคนถ่ายนะคะวัดลืมปลดอันนั้นนะคะอุ้ยกูเฟียดขึ้นโอเคการละครั้งมาแล้วการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าจิ้งจอกนะคะเขาอยากตัดไม้ดีกว่าเขาอยากไปตัดไม้มากเลยความฝันของเขาคือจะกลายมาเป็นคนดังความฝันของเขาก็จะกลายเป็นคนดังเขาก็นั้นนะนี่เขากำลังตัดไม้อยู่เห็นภาพแบบนี้เขามีไหมวันนี้ฉันตัดไม้ฉันเหนื่อยจังเขาก็นอนอย่างเข้าบ้านพ่อแม่หายไปไหนนะจะถึงเขามาหรือไม่ถึงเขามาเขาจะเข้าเองพ่อแม่เขาจะเป็นยังไงเขาจะเป็นอะไรบ้างน่าคิดดูนะก็ดูแลพ่อแม่ว่าพ่อแม่หิวไหมถ้าพ่อแม่หิวก็บอกมาได้นะอยากจะไปหาอาหารมาให้จะมีลูกน้องเหรอตอนนั้นพ่อแม่จะมีน้องแล้วตอนนั้นแม่ลูกของฉันจะมีน้องแล้วแม่กับพ่อเขาก็ได้คลอดลูกชื่อว่าอลิซาเบธครับน้องน่ารักจังอลิซาเบธนะน้องทำไมน้องน่ารักจังถ้ามีเสียงรบกวนก็ไม่เป็นไปไหนนะขออภัยด้วยนะคะสงสัยน้องหิวตอนนั้นเขาก็ไปแจกอาหารให้น้องเขานะคะเขาตากตัวอะไรกันนะโอ้หนูค่ะในหนูนะคะเขาจัดการอยู่นะคะออกไปเขาก็จัดการอย่างมีความสุขนะคะอย่าสู้กันว่าจิ้งจอกกับหนูใครจะแพ้ก่อนกันนะคะดูนะคะใครจะแพ้ก่อนกันนะคะหนูน้อยหมวกหนูน้อยจิ้งจอกจะชนะไหมนะจิ้งจอกไว้ตายจะตายจิ้งจอกนี้น้อยจะต่อยอมไหมคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่มันตายแล้วนะคะที่มันตายนะคะก็ตายจิ้งจอกกันนี้จะทำอย่างไรเราจะไปกับม้านมสดดีไหมโอเคฉันไม่ไปฉันจะไปอีกนะไปเที่ยวกันนะใช่ปีแก้เฝ้าบ้านด้วยนะ
ปิ่นแก้วเฝ้าบ้านนะโอเคฉันจะเฝ้าบ้านให้เองป้าปิ่นแก้วป้าจิ้งจอกฉันจะไปแล้วนะป้าฉันไปไม่ค่อยได้เลยฉันต้องพักแล้วนะดูสิฉันจะทำงานตอนนี้น้องจิ้งจอกต้องพักอยู่อาศัยที่นี่ซะแล้วเฟสเขาสหายตัวเราตอนนี้นะคะน้องจิ้งจอกก็เดินทางออกไปแสนนานจึงไม่ถึงอะไรเลยเฟียสไปไหมมาหาเขาไหมไม่มีแสนนานจึงเขากลับมาเป็นหนุ่มฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยจึงเขากลับมาเป็นหนุ่มเฟียสวาดมาหาเขาจึงมาต้องกลับไปเป็นหนุ่มแต่ว่าลูกกับพ่อแม่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะว้ายเขาได้กลับมาแล้วค่ะกับนมสดนะคะดูนั่นสิคะจิ้งจอกถึงพ่อแม่มากที่สุดใช่ไหมว้ายจิ้งจอกตีใครก็ไม่รู้นะคะตีไก่ชัดๆนะคะขอโทษด้วยนะแจ้โอเคว้ายตายกูตายอีกแล้วทำไมคะทางนั้นเขาก็ได้อยู่ข้างนอกอย่างมีความสุขตลอด